านใดที่ปล่อยพรบรถขาดนะคะต้องมาฟังคลิปนี้กันนะคะหากคุณไม่ได้ต่อพรบมานาน 5-10 ปีอะค่ะแล้วต้องการต่อภายในวันนี้นะคะไม่ต้องกลัวค่าปรับย้อนหลังนะคะเพราะไม่มีการเรียกเก็บค่าปรับใดๆทั้งสิ้นแต่หากคุณปล่อยให้พรบคุณขาดนะอาจจะเป็นอันตรายก็ได้นะคะเพราะราคาพรบมอเตอร์ไซค์อะเพียง324 บาทนะคะรถเก๋งหรือรถกระบะ4ประตูอะค่ะก็แค่645 บาทค่ะและในกรณีของกระบะแคปอะค่ะก็อยู่ที่967 บาทซึ่งพรบค่ะสามารถที่จะช่วยคุ้มครองสูงสุดได้ถึง 500,000 บาทเชียวนะคะในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้พรบขาดนะคะด้วยรักและห่วงใยจากประกันภัยใบเฟิร์นและจ้างทีมสีกรุงโบรกเกอร์ค่ะ